วัสดีครับนักศึกษาสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาอธิบายนะครับในเรื่องของการคำนวณนะครับการไทเทรตการวัดค่า pH นะซึ่งการทดลองนี้ก็จะแบ่งเป็น2ตอนนะครับตอนแรกก็จะเป็นการ standardize สารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์ด้วย THP นะครับวันนี้เราต้องทำการไทเทรตกรดมาโนลิกแอซิดเนาะด้วยโซเดียมไฮดรอกไซด์โซลูชันก็เลยต้องทำการ standardize ด้วย THP ซะก่อนสำหรับโซเดียมไฮดรอกไซด์เนาะนะครับเพราะความร่วมไม่แน่นอนนะครับส่วนที่2ก็จะเป็นการไทเทรตของตัวมาโนลิกแอซิดด้วยโซเดียมไฮดรอกไซด์นะครับซึ่งในการไทเทรตมาโนลิกแอซิดด้วยโซเดียมไฮดรอกไซด์เนี่ยเราต้องการจะทราบว่าการแตกตัวของมาโนลิกแอซิดซึ่งมี2ครั้งเนี่ยมันแตกตัวได้ตอนที่เราเติมโซเดียมไฮดรอกไซด์ลงไปปริมาตรเท่าไหร่บ้างนะครับดังนั้นเนี่ยเราก็เลยต้องมีการเช็คสักก่อนโดยการเติมเมทิลเรทซึ่งเป็นอินดิเคเตอร์กับตัวฟีนอลคาลีน2ตัวเนี่ยเติมไปในมาโนลิกแอซิดโซลูชันจากนั้นเราจะทำการไทเทรตโดยใช้โซเดียมไฮดรอกไซด์แล้วก็ดูว่าปริมาตรที่ทำให้เมทิลเรทปริมาตรของโซเดียมไฮดรอกไซด์เนี่ยนะครับที่เราเติมลงไปแล้วทำให้เมทิลเรทมันเปลี่ยนสีจากแดงเป็นเหลืองเนี่ยแดงคือช่วงกรดเหลืองคือช่วงที่เป็นเบสเพราะมาโนลิกแอซิดข้างล่างจะเติมเบสออกไปเรื่อยๆเบสก็จะค่อยเพิ่มขึ้นความเป็นเบสก็ค่อยเพิ่มขึ้นนะครับจากเดิมสารละลายมาโนลิกแอซิดตอนที่มีเมทิลเรทอยู่สารละลายสีแดงแต่พอเติมเบสเรื่อยๆปุ๊บนะครับจนถึงจุดยุตินะครับอินดิเคเตอร์จะเปลี่ยนจากสีแดงสีเหลืองนะครับนั่นคือจุดยุติครับแล้วดูซิว่าโซเดียมไซด์ที่เราเติมลงไปปริมาตรที่เราเติมไปประมาณเท่าไหร่นะครับอีกตัวหนึ่งนะครับที่เราจะต้องสังเกตก็คือว่าเนื่องจากว่าเราเติมอินดิเคเตอร์พร้อมกัน2ตัวทีเดียวเลยนะครับก็คือฟีนอลคาลีนเนี่ยนะครับไม่จะเปลี่ยนจากช่วงที่เป็นกรดคือไม่มีสีแต่ถ้าเกิดเป็นเบสมันเป็นสีแดงนะครับเราจะเอาฟีนอลคาลีนมาสังเกตว่าจุดยุติจุดที่2ของตัวมาโนลิกแอซิดเนี่ยนะครับมันเปลี่ยนสีหลังที่เติมโซเดียมไซด์ไปปริมาตรประมาณเท่าไหร่นะครับงั้นจุดยุติจุดที่2ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับก็จะมีสีแดงมันจะมีสีแดงเปลี่ยนก็เลยจะมีสีแดงแล้วถ้ามองภาพรวมโอเวอร์ออลนะเนื่องจากว่าเราเติมเมทิลเรทกับฟีนอลคาลีนใส่ไปในมาโนลิกแอซิดเป็นบิ๊กเกอร์เดียวกันพร้อมกันตอนแรกเราจะเห็นตัวมาโนลิกแอซิดที่มีอินดิเคเตอร์เนี่ยออกเป็นสีแดงส้มแดงส้มนะพอเราเติมเบสไปเรื่อยๆนะครับตัวเบสนะครับเพิ่มขึ้นจุดยุติอันแรกนักศึกษาจะสังเกตสารละลายเปลี่ยนจากสีออกส้มๆกลายเป็นเหลืองอันนี้การพิจารณาจุดยุติจุดแรกจุดสูงจุดแรกคือมันแตกตัวได้จุดอันแรกพอเติมเบสเรื่อยๆอีกนะครับนักศึกษาจะสังเกตได้ว่าจุดยุติอันที่2มันควรจะเป็นสีออกส้มเพราะอะไรฮะเพราะฟีนอลคาลีนเปลี่ยนจากคัลเลอร์เลสเป็นไม่มีจากคัลเลอร์เลสไม่มีสีเป็นการสีแดงแล้วพอมันเจอกันเหลืองนี่มีการสีส้มมันจุดยุติอันที่2ควรจะมีสีส้มอีกรอบจากส้มกลายเป็นเหลืองและกลายเป็นส้มอีกรอบเห็นไหมถามว่าทำไปทำไมเนี่ย2อันเนี้ยทำเพื่อจะรู้ว่าเติมโซเดียมไฮดรอกไซด์ไปประมาณเท่าไหร่เราถึงจะเห็นจุดยุติของมาโนลิกแอซิดเพื่อจะเอาไปทำการเทรดเพื่อเกิดความแม่นยำในการเทรดมากขึ้นนั่นเองนะครับสำหรับในการเอาผลการทดลองมาทำการคำนวณนะครับเราจะเอาข้อมูลนะครับ pH ที่เปลี่ยนแปลงไปตอนเราเติมโซเดียมไฮดรอกไซด์ลงไปในสารละลายมาโนลิกแอซิดนะครับเพราะตัวหนอนตัว pH ที่ค่อยๆเพิ่มขึ้นกับปริมาตรของโซเดียมไฮดรอกไซด์ที่เราเติมไปรูปร่างของกราฟจะเป็นเชฟแบบนี้เป็น S shape 2 อันติดกันแบบนี้นะครับ S shape 2 อันติดกันแบบนี้นะต่อเนื่องแบบนี้นะครับทีนี้เราก็จะทำการหาจุดสมมูลนะครับจากกราฟก่อนเวลาหาจุดสมมูลทำยังไงนักศึกษาแล้วเส้นสีส้มนะเส้นสีส้มนะครับและเส้นสีส้มซึ่งเป็นเส้นที่เป็นเส้นที่ลากใช้บรรทัดนะอย่าใช้มือนะใช้บรรทัดทาบไอตัวความเป็นเส้นตรงที่มากสุดตรงนี้นะเรียบตรงไปเลย1เส้นให้มี2ก็ได้นะครับอีกเส้นหนึ่งก็ลากให้มันขนานกับไอตัวเส้นตรงนี้คำว่าขนานหมายว่าให้มันตามเส้นแนวโน้มตรงนี้นะครับเป็นบรรทัดลากไปเส้นส้ม2 เส้นนี้จะขนานกันหรือไม่ก็ได้ไม่เป็นไรขนานหรือไม่ขนานก็ได้นะครับ และลากอีก2 เส้นคือเส้นสีเขียวที่ผมชี้อยู่เนี่ยสีเขียวเส้นนี้ต้องขนานกันเป็น y อันนี้ก็ต้องขนานกัน y และเส้น2 เส้นต้องขนานกันผมเขียนเส้น2 เส้นนะต้องขนานกันเห็นไหมขนานกันเสร็จปุ๊บ
ส้นสีส้มให้นักศึกษาวัดแล้วแบ่งครึ่งให้ทุกคนเหมือนกันวัดแล้วก็แบ่งครึ่งจุดที่แบ่งครึ่งเนี่ยลากมาชนกันมันจะมาตัดตัวเส้นโค้งตรงนี้นักศึกษาก็ลากลงตัวนี้คือปริมาตรที่เป็นจุดสมมุติจุดที่1ของมัน1แอซิดแบบนี้จะเติมโซเดียมไอออกไซด์ไปครับตัวนี้นะสำหรับตัวนี้จุดที่2หายังไงก็เหมือนเดิมอาจจะใช้เส้นเดิมตัวนี้ก็ได้นะครับแล้วก็ลากเส้นส้มตัวนี้อีกเส้นหนึ่งนะจากนั้นนักศึกษาก็ทำการลากเส้นสีเขียวขนาดแกน y นะขนาดแกน y เส้น2เส้นต้องขนาดกันขนาดเอาเป็น3เส้นแล้วกันเส้นขนาดกัน2เส้นนี้ขนาดกันจากนั้นมันจะมาตัดเส้นส้มตรงนี้นักศึกษาก็แบ่งครึ่งอันนี้ก็แบ่งครึ่งจากนั้นนักศึกษาลากมาชนกันมันจะตัดเส้นเคิร์ฟเป็นสีขาวนะครับตรงไหนก็แล้วแต่ลากลงมาลากขนาดแกน y ลงมาจนถึงแกน x ตรงนี้อันนี้เป็นปริมาตรของตัวเลือดน้ำตาลซึ่งเป็นจุดสมมุติจุดที่2แล้วไงจะเอาใช้ทำอะไรนะครับหลังจากที่เราได้ปริมาตรของเลือดน้ำตาลทั้ง2จุดแล้วนะครับจากสมการนะครับการแตกตัวนะครับของกรดอ่อนนะครับpH กับ pKa บวกกับล็อกเกลือหารด้วยกรดล็อกเกลือหารด้วยกรดนะครับเดี๋ยวเราจะหาจุดที่เป็นจุดที่เกลือกับกรดมันมีความข้นที่เท่ากันนะครับเพราะอะไรเพราะถ้าเกิดว่าความข้นของเกลือกับกรดมันเท่ากันส่วนนี้เป็น 0.5 อันนี้ 0.5 ตัด 0.5 กลายเป็น1ล็อก1เท่ากับ0ถูกไหมฮะล็อก0ตรงนี้ถ้าเกิดตรงนี้เป็น0แล้วเนี่ยเราจะสามารถเอาไปคำนวณหาค่า pKa ได้เพราะว่า pH ก็จะมีค่ากับ pKa ทันทีนะครับเอาไปใส่สมการ pKa กับลบล็อก Ka นะหา Ka มาได้สรุปนะครับคำถามคือแล้วตรงไหนล่ะเป็นจุดที่ไอ้เจ้าเกลือกับกรดมันมีความข้นเท่ากันนะครับสมมติว่าจุดสมมุติจุดแรกนะครับเป็นจุดที่เราต้องเติมจำนวนโมลของเบสเข้าไป10 โมลนะครับ10 โมลนะครับครึ่งหนึ่งของเบสที่จะของกรดที่จะเหลือ10 โมลก็คือ5ใช่ไหมเพราะฉะนั้นปริมาตรที่เป็นครึ่งหนึ่งของปริมาตรของเบสที่เติมลงไปเป็นจุดที่จะทำให้ความข้นของตัวเกลือกับกรดมันเท่ากันดังนั้นสมมตินักศึกษาได้ปริมาตรตัวนี้เป็น10อย่างนี้นะครับนักศึกษาก็แบ่งครึ่งไว้เท่าไหร่สมมติ5นะครับลากจุดที่เป็น5เนี่ยขึ้นไปชนเส้นกราฟสีขาวแล้วก็ลากขนาดแกน x มาตัดแกน y ตรงนี้ตัวนี้เป็นจุดที่ pH ก็หาดูว่ามีค่า pH เท่าไหร่และ pH ตรงนี้มันก็จะมีค่ากับ pKa 1ทันทีเห็นไหมฮะจุดที่2เป็นยังไงจุดที่2เป็นยังไงอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ซึ่งไอ้ตรงนี้ไอ้จุด V1 เนี่ยเป็นจุดที่เป็นจุดเริ่มต้นของการแตกตัวของกรดอีกครั้งเป็นจุดที่2มันจุดนี้สมมติว่านี่เป็น10เนี่ยนะครับปริมาตรอันที่เป็นที่2เนี่ยเป็นที่2อยากจะรู้ครึ่งตรงนี้เท่าไหร่ก็เอาที่2ลบที่10กลายเป็น12ใช่ไหมถูกป่ะ12หารครึ่งเป็น6ใช่ไหมเพราะฉะนั้นจุดที่เป็นครึ่งหนึ่งของระหว่างจุดที่1จุดที่2คือ16นักศึกษาก็ลากไปชนเส้นกราฟตรงนี้แล้วก็ลากไปชนแกน y pH ตรงนี้ก็จะเป็น pH ที่เป็น pKa 2เอาไปหาค่า Ka 2ได้ว่ามีค่าเท่าไหร่เห็นนะครับเพราะในบทนี้เนี่ยนักศึกษาคำนวณอยู่2อันก็คือความข้นที่แน่นอนของตัวโซเดียมไฮดรอกไซด์นะครับหาความข้นของตัวโลหิตแอซิดได้ด้วยซ้ำนะครับในตอนที่มาไปเกิดนะแล้วก็ทำการคำนวณค่า pKa 1 pKa 2นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ